ไหนดูหน้าโมจิดิดูหน้าโมจิกันดิโอ้ฮะอารวาสทุกคนฮะไล่ตีทุกคนเลยเหรอลูกฮะหนูไล่ตีทุกคนเลยเหรอลูกอ๋ออันนี้เป็นคนสวยประจำบ้านนะเนี่ยชื่อโมจิใช่ปะฮะโมจิเหรอลูกฮะแล้วทำไมหนูอนาพาน่ะลูกฮะทำไมหนูอารวาสไล่ตีทุกคนเลยไม่เข้าใจเลยฮะไหนคุยก่อนไหนสัมภาษณ์ก่อนมันเป็นยังไงมันเก็บกดยังไงฮะมันมีความเก็บกดยังไงมันกดดันยังไงโอ้ยฮะคุณเก่งคุณเก่งของแม่นะโอ้ยเอโมจิอ้อนแหละอ้อนโอเคแค่นี้